วัสดีค่ะมาพบกับแจ็คนะคะกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้แจ็คมาชวนทำบราวนี่สูตรไม่ใส่เนยและไม่ใส่ช็อกโกแลตค่ะเป็นบราวนี่สูตรต้นทุนต่ำนะคะแต่หน้าตาดูดีและอร่อยเกินราคาต้นทุนมากค่ะเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะอัตราส่วนและปริมาณส่วนผสมดูได้ตามที่ลูกศรชี้เลยนะคะก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเริ่มแรกนะคะให้เรานำน้ำมันพืชค่ะมาเทใส่ภาชนะจากนั้นใส่ผงโกโก้ลงไปค่ะคนน้ำมันพืชและผงโกโก้ให้เข้ากันพอคนละลายเข้ากันดีก็ให้เรานำเข้าไมโครเวฟค่ะนำเข้าไมโครเวฟประมาณ30วิด้วยไฟกลางนะคะหลังจากนำออกมาจากไมโครเวฟก็ให้เราคนอีกครั้งหนึ่งค่ะส่วนผสมของน้ำมันพืชและผงโกโก้นะคะก็จะได้เป็นลักษณะเงาแบบนี้ค่ะจากนั้นก็ให้เราพักไว้ให้เย็นค่ะต่อไปเราจะมาตีไข่กับน้ำตาลทรายนะคะใช้ไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองค่ะน้ำตาลทรายให้ใช้เป็นน้ำตาลทรายละเอียดนะคะถ้าไม่ละเอียดก็ให้นำไปปั่นก่อนค่ะน้ำตาลทรายที่แจ็คใช้ในวันนี้ก็จะเป็นแบบน้ำตาลทรายที่นำไปปั่นก่อนนะคะจากนั้นค่ะก็ให้เราเปิดความเร็วสูงนะคะจะใช้ความเร็วที่ระดับ8ค่ะตีไข่กับน้ำตาลทรายให้ขึ้นฟูจนมีลักษณะเป็นครีมข้นนะคะแล้วก็สีอ่อนลงค่ะใช้เวลาประมาณ4นาทีนะคะจากนั้นค่ะก็ให้เราใส่ส่วนผสมของน้ำมันแล้วก็ผงโกโก้ลงไปค่ะน้ำมันและผงโกโก้นี้จะต้องเย็นแล้วนะคะจากนั้นก็เปิดความเร็วระดับปานกลางค่ะไม่ต้องตีนานนะคะตีให้พอเข้ากันก็พอค่ะสามารถใส่กลิ่นวานิลลาไปในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะต่อไปก็ให้เราใส่แป้งอเนกประสงค์ค่ะตามด้วยผงฟูและเกลือค่ะร่อนแป้งผงฟูและเกลือลงไปในส่วนผสมนะคะจากนั้นค่ะก็ให้เราใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งค่ะในขั้นตอนนี้ให้คนด้วยความเร็วนะคะไม่ต้องคนนานค่ะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะนำไปเทใส่พิมพ์ค่ะพิมพ์ที่ใช้ในวันนี้เป็นพิมพ์ขนาด8x8 นิ้วนะคะทาเนยหรือน้ำมันที่พิมพ์ค่ะแล้วก็วางกระดาษไขทับลงไปพอวางกระดาษไขแล้วก็ให้เราทาเนยบนกระดาษไขอีกทีนะคะเพื่อป้องกันบราวนี่ติดกระดาษค่ะจากนั้นก็เทส่วนผสมลงไปในถาดได้เลยค่ะหลังจากเทส่วนผสมครบหมดแล้วนะคะก็ให้เราใช้ไม้คนเพื่อไล่อากาศค่ะและก่อนนำเข้าอบก็ให้เราเคาะเบาๆ 2-3 ครั้งนะคะอบด้วยอุณหภูมิ155องศาค่ะจะใช้เวลาอยู่ที่25นาทีนะคะค่ะพอเค้กสุกออกมาแล้วนะคะเราก็เช็คสุกค่ะใช้ไม้สะอาดจิ้มลงไปนะคะส่วนผสมที่ติดออกมารูดออกมาแล้วได้เป็นก้อนกลมแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะแต่ถ้าใครชอบแบบเนื้อนุ่มฟูก็แนะนำให้อบต่ออีกสักหน่อยนะคะจากนั้นเราจะพักบราวนี่ไว้ให้เย็นแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นอย่างน้อย1ชั่วโมงนะคะแล้วก็นำมาตัดค่ะจะช่วยให้ตัดง่ายแล้วก็อร่อยยิ่งขึ้นค่ะบราวนี่สูตรนี้นะคะจะได้เป็นลักษณะหน้ากรอบฟิล์มหนานะคะแล้วก็เนื้อจะนุ่มหนึบฉ่ำมากค่ะแนะนำให้ทานแบบแช่เย็นนะคะจะอร่อยมากค่ะสูตรนี้เป็นสูตรต้นทุนต่ำนะคะราคาวัตถุดิบอยู่ที่ประมาณ50บาทค่ะแต่ได้บราวนี่ที่หน้าตาดูดีและอร่อยเกินราคามากค่ะถ้าใครกำลังมองหาขนมต้นทุนต่ำก็ลองทำบราวนี่สูตรไม่ใส่เนยไม่ใส่ช็อกโกแลตสูตรนี้ดูนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ